ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มหมูนะครับเขามาจ่ายอาหารด้วยรถจ่ายอาหารมาดูกันนะครับว่าเขาจะจ่ายอาหารกันยังไงแบบไหนเขามาดูตัวโหลดเซลล์ตอนนี้เป็นตัวโหลดเซลล์ตัวชั่งน้ำหนักครับตอนนี้ก็เป็นตัวชั่งน้ำหนักตอนนี้ก็มีอาหารอยู่ในถัง2 ตันกับ60 โลนะครับนี่ก็คือรถที่จะมาจ่ายอาหารวันนี้ก็มาแค่4 ตันมาจ่ายข้าวถังนี้เดี๋ยวมาดูกันครับวิธีจ่ายอาหารเขาส่งอาหารขึ้นไปบนถังยังไงนะครับผมเคยทำอยู่คลิปนึงแล้วแต่วันนี้เราทำคลิปแบบเต็มเลยนะครับไม่ถึงลาวแมวเขาบอกไปถึงไม่เตี๋ยบ้านที่เลยอ๋อพอดีเลยเดินหน้าช่องที่3260 โล2 ตัน 60 โลครับตอนนี้ก็อาหารจ่ายเข้ามาในถังไซโลจะเห็นว่าน้ำหนักขึ้นมาเรื่อยๆจ่ายมาเร็วมากแป๊บเดียวก็ได้ละ4 ตันเห็นไหมตั้งมาอย่างนี้ลงเร็วนะแต่ข้อมูลขึ้นมาตรงกลางๆตรงนี้มันลงได้ไหมที่ผมขึ้นมาอยู่บนร่างกายรถที่ตรงกันนี้มันเร็วนี่แย่ตรงคนเดียวนี่ของตัวมองนี่ต้องจับมาจะมองว่ามาก็ทุกปัญหาเร็วนะเร็วเรียบร้อย